ครับสวัสดีครับโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับหลังจากที่เราได้ทำการนะครับนำเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Ford Everest นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนรวมทั้งเทคนิคนะครับในการโมดิฟายเจ้าตัวตู้ซับเฟอร์สำหรับรถ Ford Everest โดยเฉพาะนะครับก็ได้รับความสนใจจากทางลูกค้าค่อนข้างเป็นจำนวนมากนะครับได้นำรถนะฮะมาให้ทางโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest นะครับในส่วนคันนี้ก็เช่นกันนะครับคันนี้ก็เป็นตัว Ford Everest นะฮะวันนี้เราก็ได้ทำการโมดิฟายเจ้าตัวตู้ซับวูฟเฟอร์นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงพิทเลนนะครับโดยการนำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับเข้ามาใช้นะครับในส่วนคันที่2นะครับคันนี้ก็เช่นกันนะครับคันนี้ก็ออกจากศูนย์นะครับก็ตรงดิ่งไปที่โอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับให้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับในรถ Ford Everest เช่นกันในส่วนคันนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับ1นะฮะเดี๋ยวเราก็ทำการโมดิฟายเจ้าตัวตู้ซับวูฟเฟอร์นะครับพร้อมกับนะครับออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังใส่เจ้าตัว DQS 1000A ของ Pioneer นะครับซึ่งได้รับความนิยมมากนะครับในรถ Ford Everest นะครับเพราะอะไรครับเจ้าตัว DQ ตัวนี้ครับสามารถเชื่อมกับระบบนะครับของ Ford Everest ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาทำการนะครับปลดเจ้าตัว Noise Cancellation ออกไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งรวมทั้งเทคนิคต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับครับสำหรับขั้นตอนนะครับและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับในการที่เราจะนำรถสักคันหนึ่งนะครับมาทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับทางลูกค้าก็จะมีการนะครับหาข้อมูลนะครับเพื่อมาพิจารณาว่าเราควรจะนำรถไปให้ค่ายไหนนะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับสำหรับทาง Overhaul Sound และชุดนะครับเราก็ได้นำเทคนิคใหม่ๆนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับมาทำการติดตั้งนะครับรถแต่ละรุ่นแต่ละค่ายการติดตั้งก็แตกต่างกันไปวันนี้ก็เช่นกันนะครับก็เป็นเจ้าตัว Ford Everest ซึ่งทางลูกค้าก็นะฮะก็ได้ทำการศึกษาข้อมูลนะครับว่าในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับว่าเราควรจะเลือกนะครับร้านติดตั้งนะครับร้านไหนนะครับวันนี้ทางลูกค้าก็ได้มอบความไว้วางใจนะครับให้ทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest นะครับเรามาดูกันนะครับว่าในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนของทาง Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับแตกต่างจากที่อื่นนะครับแบบไหนนะครับอันดับแรกเรามาดูนะครับในส่วนของการแดมนะครับซึ่งโดยทั่วไปลูกค้าเข้าใจว่าก็แดมก็คือเอามันมาแปะแล้วก็ให้มันจบให้มันติดก็คือจบนะครับแต่ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับว่าถ้าคุณเอาแดมมาแปะนะมองผิวเผินมันก็คือแดมแต่แดมของคุณที่ติดตั้งมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำงานได้ดีหรือยึดเกาะได้ดีขนาดไหนอันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแดมกับตัวบอดี้รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับผมก็อยากอธิบายคร่าวๆนะครับแดมนะฮะมันเป็นแผ่นทึบเป็นยางสังเคราะห์เวลาแดมเข้าไปปุ๊บเราไม่รู้เลยว่าแดมกับตัวบอดี้รถช่วงไหนยึดเกาะช่วงไหนไม่ยึดเกาะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะพิสูจน์ได้ก็คือดูตัวลายของตัวบอดี้รถนะครับเห็นไหมครับมันจะต้องขึ้นลายเราเห็นนั่นก็แสดงว่านะครับตัวแดมกับตัวบอดี้รถมีการยึดเกาะกันดีเห็นไหมนะฮะของทางทีมงานของOverhaul Soundแล้วช่วยนะครับเวลาแดมปุ๊บเห็นไหมครับมันจะขึ้นลายตัวบอดี้เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าแดมแผ่นนี้มีการยึดเกาะกับเจ้าตัวบอดี้รถได้ 100% นะครับเป็นครับมันจะขึ้นลายเราเห็นนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับซึ่งทางลูกค้านะครับอยากจะให้การติดตั้งที่ได้มาตรฐานแบบนี้อยู่ในรถของท่านนะครับก็ได้นำรถให้ทาง Overhaul Sound และชุดครับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนเห็นไหมครับงานติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับของทางทีมงาน Overhaul Sound และชุดนะครับแต่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะครับเรามีการออกแบบเจ้าตัวสเปเซอร์เฉพาะนะครับในรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับเพื่อให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับเราจะเห็นความแตกต่างนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับมาดูมาตรฐานนะครับซึ่งทางลูกค้านะครับอยากจะให้รถของทางลูกค้านะครับมาทำการติดตั้งอุปกรณ์และการไวสายแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะดูครับขั้นตอนในการไวสายเห็นไหมนะครับจัดเป็นหมวดหมู่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนำเจ้าขั้วเทอร์มินอลมาทำการเข้าขั้วสายเห็นไหมครับนะฮะเห็นไหมครับเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับและการยึดแน่นหนาและนอกจากนั้นเนี่ยครับ
เรายังได้หาตำแหน่งที่ดีที่สุดมาทำการยึดเจ้าตัวพาสซีฟนะครับนะฮะวันนี้ยึดปุ๊บก็จะได้แน่นหนานะครับประตูอะไรก็จะไม่หลุดล่วงมานะครับนี่คือมาตรฐานนะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ของทาง Overhorn Sound ราชพฤกษ์ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมป์นะครับในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าขั้นตอนในการติดตั้งนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวรถ Ford Everest นะครับเห็นไหมครับดูงานการติดตั้งที่ได้มาตรฐานของทาง Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับจะแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงเห็นไหมครับทางทีมงานของทาง Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับในการแดมป์โดยเฉพาะรถ Ford Everest นะครับในการแดมป์นะเราก็ต้องเข้าใจและเทคนิคนะครับโดยเฉพาะโครงสร้างของตัวบอดี้รถนะครับก่อนที่เราจะทำการแดมป์นะครับเวลาแดมป์ปุ๊บนะครับมันจะต้องขึ้นลายตัวบอดี้เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าการยึดเกาะระหว่างแดมป์กับตัวบอดี้รถมีการยึดเกาะก็ได้ดีนะครับรวมทั้งจุดยึดต่างๆนะครับมีจุดมีเครื่องไม้เครื่องมือไปทำปั๊มนะครับเพื่อเวลาประกอบแผงประตูนะครับจะได้แนบนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนส์นะครับวันนี้เราได้เลือกใช้ตัวลำโพงของตัว Power Bass นะครับมาทำการติดตั้งในรถ Ford Everest คันนี้นะครับก็เป็นที่ทราบวันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะใช้ลำโพงดีขนาดไหนนะครับถ้าการติดตั้งคุณติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับคุณก็จะได้คุณภาพเสียงได้แค่ระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการออกแบบเจ้าตัวสเปเซอร์ขึ้นมานะครับเฉพาะรถแต่ละรุ่นนะครับเพื่อให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีเห็นไหมครับแล้วนอกจากนั้นนะครับมาดูนะครับการวายสายนะครับรวมทั้งการติดตั้งเจ้าตัวพาสซีฟนะครับเรามีการยึดแน่นหนานะครับซึ่งโดยทั่วไปก็จะใช้เป็นกาวแปะนะฮะเราปิดประตูสัก2-3 ครั้งเดี๋ยวก็จะหลุดแล้วครับแต่นี่จะแน่นหนานะครับแล้วมาตรฐานของเราเห็นไหมครับเราได้นำขั้วเทอร์มินอลนะฮะมาทำการเข้าขั้วสายนะครับเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับเห็นไหมครับนี่คือมาตรฐานนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงนะครับในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับหลังจากที่ทาง Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการ modify เจ้าตัวตู้ subwoofer นะครับสำหรับรถ Ford Everest นะครับก็ได้รับความสนใจจากทางลูกค้าค่อนข้างเป็นจำนวนมากนะครับเห็นไหมครับการ modify นะฮะเราได้ใช้เป็นวัสดุซับเสียงนะครับเพื่อลดข้างพวก standing wave นะครับพวกคลื่นนิ่งนะฮะซึ่งมีผลกับตัวซับมากเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับตัวซับนะฮะก็จะทำงานความถี่นะครับได้ดีขึ้นได้รูปทรงเบสที่ดีขึ้นได้หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการ modify เจ้าตัวตู้ subwoofer นะครับสำหรับรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับในการออกแบบนะครับติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนส์นะครับในรถ Ford Everest คันนี้นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมทั้งขั้นตอนนะครับในการ modify เจ้าตัวตู้ subwoofer นะครับให้ตัวซับนะครับทำงานนะครับในย่านความถี่นะครับที่ดีขึ้นนะครับได้รูปทรงเบสที่ดีขึ้นนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ modify เจ้าตัวตู้ subwoofer นะครับในรถ Ford Everest นะฮะก็ได้รับความสนใจจากทางลูกค้าค่อนข้างเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ก็เป็นรถ Ford Everest นะครับซึ่งออกจากศูนย์ก็นำให้ทาง Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับบางครั้งเวลาการสนทนาอาจจะมีก๊อบแก๊บพวกนี้นะครับเพราะก็เป็นพลาสติกที่หุ้มเบาะมานะครับเราก็ไม่กล้าไปกดของลูกค้านะครับก็ยังไว้คงเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเวลานั่งบิดตัวอาจจะมีออโต้แอดบ้างนะครับต่อไปเราก็มาคุยในส่วนของระบบกันนะครับซึ่งในระบบของตัว Ford Everest คันนี้นะครับเราได้นำนะครับเจ้าตัวเขาเรียกเป็นตัว DEQ นะครับ S1000A ของ Pioneer นะครับเข้าไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับเราก็จะสังเกตนะครับว่าในหมวดของตัวฟอนต์นะที่มากับทางดีลเลอร์เนี่ยนะครับไปที่ซาวด์เนี่ยเห็นไหมครับการปรับแต่งมันได้แค่เบสมิดไฮนะครับการปรับแต่งมันก็ได้แค่หยาบๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็นำสัญญาณจากตัวฟอนต์ตัวนี้นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับในเจ้าตัว DEQ S1000A ของ Pioneer นะครับในโปรแกรมของเขานะครับก็จะประกอบด้วยนะครับมีเป็นตัวพารามิติกนะฮะทั้งหมด31แบรนด์นะครับตัวนี้เพื่อมาทำการแก้ไขระบบอะคูสติกในรถ
นะครับแต่ละรุ่นนะครับแต่ละยี่ห้อก็แตกต่างกันไปนะครับทำไมเราถึงต้องมาทำการแก้ไขระบบอะคูสติกนะครับหนึ่งนะครับโครงสร้างรถนะครับเรามาดูเนี่ยนะดูประกอบจริงกันนะครับอันนี้คือเป็นนะครับเจ้าตัวพารามิติกเนี่ยมีทั้งหมด31แบรนด์เห็นไหมครับเวลาเราทำการวัดค่า RTA ปุ๊บเนี่ยย่านความถี่มันจะไม่มาราบเรียบแบบนี้นะครับบางย่านก็หายไปบางย่านก็เวอร์เกินไปตรงนี้นะครับมันหายไปได้ยังไงครับหนึ่งนะครับด้วยโครงสร้างของรถ2นะครับด้วยตัวแดชบอร์ดซึ่งมีความโค้งเบ้านะครับหรือพวกแผงประตูพวกเบาะที่เป็นหนังเป็นกำมะหยี่นะครับเป็นพรมเนี่ยฮะมันมีผลต่อเรื่องความถี่พวกนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการวัดค่า RTA นะฮะโดยการเขาเรียกป้อนสัญญาณเป็นสัญญาณพิงน้อยนะครับแล้วก็ให้ไมโครโฟนจับนะครับก็จะมาแสดงผลที่หน้าจอว่าเราควรจะแก้ไขในย่านความถี่ตรงไหนนะครับเพื่อให้ย่านความถี่เกิดความราบเรียบนะครับนี่คือข้อดีนะครับในการแก้ไขระบบอะคูสติกนะครับอันที่2นะครับก็จะมีตัว crossover นะครับให้เราเลือก cut off ความถี่นะครับระหว่างลำโพงชุดหน้าชุดหลังนะครับให้ทำงานในย่านความถี่นะครับต่อเนื่องนะครับรวมทั้งชุดซับนะครับและข้อดีอย่างนะครับในตัว DQS 1000A ของ Pioneer นะครับมันมีภาคขยายในตัวนะครับมันจะเพิ่มกำลังวัตต์นะครับเพื่อให้มีกำลังไปได้เจ้าตัวลำโพงมิดชุดใหม่ที่เราได้ทำการติดตั้งไปนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูโปรแกรมกันนะครับนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายนิดลืมไปนะครับก็คือนอกจากที่เราใส่เจ้าตัว DEQ ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับในรถ Ford Everest นะฮะเฉพาะ Ford Everest จะมีระบบ Noise Cancellation นะครับสำหรับเจ้าตัวระบบ Noise Cancellation นะครับซึ่งลูกค้าโดยทั่วไปนะครับก็กลัวว่าจะไปตัดนะครับระบบตรงนี้นะครับแต่ทางทีมงาน Overcon Sound ราชพฤกษ์นะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับรวมทั้งขั้นตอนในการเซตอัพเจ้าตัว DEQ นะครับระบบ Noise Cancellation นะครับก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าระบบ Noise Cancellation นะเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการทำงานคร่าวๆนะครับระบบ Noise Cancellation นะครับเป็นตัวตรวจจับนะครับ dB นะครับถ้าความดังมันสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยฮะเจ้าระบบ Noise Cancellation ตัวนี้ครับมันก็จะสร้างความถี่ขึ้นมานะครับเป็นความถี่เพื่อมาทำการหักล้างนะครับกับเจ้าตัวความถี่ที่ดังขึ้นมานะครับมันจะต่างเฟสกันนะก็จะเกิดการหักล้างมันก็ทำให้สารรู้สึกว่ามันเงียบขึ้นนะครับนี่คือหลักการทำงานของเจ้าตัว Noise Cancellation นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราติดตั้งเจ้าตัว DQS 1000A เข้าไปในระบบรถ Ford Everest แล้วเนี่ยระบบ Noise Cancellation นะครับยังทำงานเหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้เทคนิคในการเซตอัพเข้าไปนะครับระบบเราก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนต่อมานะครับเรามาดูนะครับขั้นตอนในการเซตอัพเจ้าตัว DQ นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าต่างของเจ้าตัว DQ นะครับจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะตัวนี้เป็นตัวให้เราเลือกซอสนะครับว่าจะซอสจากเจ้าตัวฟอนต์ที่มาจากทางดีลเลอร์หรือจะเอาซอสมาจากพวกแหล่งกำเนิดอื่นๆนะครับพวกสมาร์ทโฟนนะครับหรือ iPhone ต่างๆนะครับสามารถเลือกซอสแหล่งกำเนิดได้นะครับต่อไปเราก็กดเมนูนะครับแล้วมาดูหน้าต่างกันนะครับกด setting นะครับก็จะมีหน้าต่างนะครับทั้งหมด4หน้าต่าง Analyzer นะครับก็เป็นการเซตอัพแบบออโต้นะครับแล้วก็มีตัว Parametric EQ นะครับให้เราปรับแต่งนะครับแก้ไขระบบเอาสิ่งในรถแต่ละรุ่นแล้วก็มีตัว Fader นะครับ Fader ตรงนี้นะครับในรถของตัวฟอนต์ก็จะมี Fader ให้แต่เวลาติดตั้งเจ้าตัว DQ ปุ๊บเนี่ยเราจะใช้แค่ชุดหน้าชุดเดียวนะครับ Fader จะมาใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้แทนนะครับนอกจากนั้นก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มีความสำคัญนะครับในการเซตอัพนะครับลำโพงแต่ละชุดนะครับลองเข้าไปดูนะนี่นะครับก็จะมีนะครับตัว crossover นะครับให้เราเลือก cut off ความถี่นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดลำโพงชุดหน้าชุดหลังแล้วก็ตัว subwoofer นะครับในการเซตอัพนะครับเพื่อให้ความถี่นะครับตอบสนองนะครับได้ราบรื่นนะครับใกล้เคียงกันนะครับก็จะมีตัว slope นะครับตัว cut off ความถี่นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัวนะครับตัว level matching นะครับการปรับเกณฑ์ของตัวลำโพงแต่ละชุดนะครับให้มีความบาลานซ์นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัวนะครับตัว time alignment มีไว้เพื่ออะไรเพื่อนะครับหน่วงการเดินทางเสียงให้มาพร้อมๆกันนะครับนี่คือข้อดีของตัว time alignment นะครับเพราะในการใช้งานจริงๆนะครับเราไม่ได้นั่งเซนเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะนั่งไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวานะครับเราก็ใช้ time alignment นะครับมาทำการนะครับหน่วงการเสียงครับให้มาพร้อมๆกันนะครับนี่ก็คือนะครับขั้นตอนในการเซตอัพ
นะครับแล้วก็กดเซฟไปนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราได้ทำการเซตอัพเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูในคลิปต่อไปเพราะเดี๋ยวเราจะมาทำการปรับแต่งนะครับเจ้าตัว parameter EQ ตัวนี้นะครับนะฮะสำหรับการปรับแต่งเจ้าตัว parameter EQ ตัวนี้นะครับการปรับแต่งนะครับก็ไม่ได้มีบอกไว้ในตำรานะฮะต้องใช้ประสบการณ์นะครับแล้วก็เข้าใจนะครับสไตล์การฟังของลูกค้าแต่ละท่านก็แนวการฟังก็แตกต่างกันไปนะครับก่อนที่เราจะทำการเซตอัพนะครับทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับก็จะสอบถามข้อมูลกับทางลูกค้าก่อนนะครับว่าลูกค้าฟังแนวไหนชอบสไตล์ไหนนะครับแล้วเราก็มาทำการปรับแต่งนะครับเจ้าตัว EQ นะครับสำหรับในการปรับแต่งเจ้าตัว EQ นะครับการที่เราจะปรับแต่งนะครับให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับเราก็ต้องมีประสบการณ์นะครับเราก็ต้องรู้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระเดื่อนเนี่ยทำงานความถี่ในย่านช่วงไหนนะครับเสียงเขาร้องจะได้ใสๆนะครับเราควรจะปรับแต่งในย่านความถี่ช่วงไหนนะครับพวกเครื่องเคาะพวกแซกโซโฟนพวกสแนร์พวกนี้นะครับทำงานในย่านความถี่ตรงไหนอันนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์และการฟังที่ดีนะครับเดี๋ยวระหว่างที่ทำการฟังนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูในคลิปต่อไปนะครับเพราะเวลาการปรับแต่งเจ้าตัว parameter EQ ตัวนี้ครับอาจจะต้องใช้สมาธิและมีการเลือกฟังเพลงหลายแท็กนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราทำการปรับแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังกันดูนะครับหลังจากที่เราได้ทำการเซตอัพเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังกันดูนะครับnothing else. He changed the world for the good things now. If she is bad, he can see it. She can do no wrong. Turn his back on his best friend. He puts her down. When a man loves a woman, spend his very last dime trying to hold on to what he needs. He give up all his comforts, sleep out in the rain. If she said that's the way it ought to be. When a man loves a woman, I give you everything I've got. Trying to hold on to your precious love, baby, please. ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีได้โดดเด่นนะครับเสียงกลางโปร่งใสกังวานนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเคล็ดลับนะครับว่าทำไมทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับถึงพิถีพิถันนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีเห็นไหมครับการติดตั้งของทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับถ้าเราติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับให้ได้มิติด้วยวิธีเสียงที่ดีนะครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปปรับแต่งค่าพารามิเตอร์หรือพารามิติกนะฮะเจ้าตัวสวิตเตอร์นะครับให้ทำงานในย่านความถี่ให้กลางมันเปิดนะครับในเมื่อเราทำดีไซน์นะครับติดตั้งเจ้าตัวมิดเลนนะครับได้เสียงกลางที่ดีมันไม่จมปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปนั่งปรับบูทนะฮะตัวสวิตทำงานหนักนะครับแล้วก็ปรับแต่งในย่านความถี่ที่ตัวสวิตเตอร์ทำงานเฉพาะย่านตรงนั้นไปเสียงกลางตัวมิดเลนแล้วก็ทำงานเฉพาะย่านไปไม่ต้องไปบูทมันเยอะนะครับพอบูทเยอะมันจะเกิดเรื่องของความเพี้ยนการฟังมันก็ไม่ได้ธรรมชาตินะครับนี่คือเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดี
นะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับโดยเฉพาะรถ Ford Everest นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่ดีๆงบประมาณไม่สูงมากนะครับเห็นไหมครับนะรวมทั้งเราได้เทคนิคในการติดตั้งนะครับที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับก็สามารถนำรถให้ทาง Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงได้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ